วิธีสังเกตก็คือว่าให้ลองทบทวนความจำที่เพิ่งผ่านมาคือบางทีความจำเก่าๆเนี่ยเขาจำแม่นนะถามอะไรโอ้โหออกมาเป็นชุดอะไรเงี้ยนะบางทีลูกหลานก็จะนึกว่าโอ้คุณยายดีความจำเป๊ะแต่จริงๆเป็นความจำอดีตความจำที่จะเสียก่อนในโรคหลอดเลือดสมองในโรคความจำเสื่อมเนี่ยนะครับก็คือความจำที่เพิ่งผ่านมาไม่นานหมอยกตัวอย่างเช่นเช้านี้กินข้าวหรือยังกินข้าวกับอะไรเนาะอย่างเงี้ยเป็นต้นนะเราลองทบทวนความจำที่เพิ่งผ่านมาดูเพราะว่าถ้าเขาเสียเขาจะอันนี้ไปก่อนถ้าสมมุติเพิ่งพาไปเที่ยววัดมาถามเหตุการณ์ที่เพิ่งผ่านมาโอ๊ยจำไม่ได้อันนี้ชักจะมีปัญหาแล้วเหมือนกันเนาะหรืออีกอันนึงก็คือว่าทำสิ่งที่เคยทำไม่ได้ถ้าเจอบ่อยเลยก็คืออาบน้ำเนี่ยครับอาบน้ำบางทีเขาเข้าห้องน้ำไปเนี่ยตัวไม่เปียกเลยแห้งแค่ออกมาเลยอย่างนี้ก็ไม่ธรรมดานะหรือบางคนเข้าไป